นี่คือกิฟที่ผมจะรีวิวในคลิปนี้นะครับตัวแรกทางด้านซ้ายสุดคือ Ultra Guide 010ตรงกลางจะเป็น Go Zero One และขวาสุดเป็น Charco DIY 4.0ครับก่อนอื่นต้องเล่าที่มาของคลิปนี้ก่อนคือเมาส์ที่ผมใช้เนี่ยเจ้าสภาม PN1 กิฟจากโรงงานของมันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับตามที่เห็นในภาพเลยเหมือนยางด้านข้างมันเริ่มจางๆแล้วก็มีรอยถลอกด้วยผมก็ไม่ชอบให้ตรงจุดคลิกมันหนาแบบนี้ด้วยนะครับบางทีมันรู้สึกเหมือนกับว่าเราคลิกไปที่ตัวยางของกิฟมากกว่าไปที่ตัวเมาส์โดยตรงถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงติดตั้งแต่แรกผมก็จะขอตอบว่าผมอยากติดให้มันครบชุดเฉยๆนะครับเหตุผลอาจจะค่อนข้างไร้สาระไปหน่อยเอาเป็นว่าผมก็เลยลองไปหากิฟเมาส์บางๆดูแล้วก็ไปเจอกับ Reddit โพสต์นี้ครับหัวข้อประมาณว่ามีกิฟไหนนอกเหนือจาก Laonda Super Tin ที่ซับเหงื่อได้บ้างคำตอบก็คือ Mel Gaming Gear ครับหรือว่า Ultra Guide เจ้าเดิมเลยทุกคนแบรนด์เดียวกันกับแผ่นรองเมาส์ที่ผมรีวิวในคลิปที่แล้วนะครับผมไม่เอา X-Ray Pad Cicada มาเพราะว่ามีคนจีนวัดแล้วว่ามันหนาประมาณ 0.3 มิลเนาะก็เลยไม่ได้อยู่ในโจทย์เราเท่าไหร่ผมก็เลยไปได้เจ้า Ultra Guide 010ตัวนี้มานะครับระหว่างที่หาเจ้านี้ในแถวเป่าผมก็ไปเจอกับ Go Zero One โดยบังเอิญก็เลยกดมาด้วยอีกตัวนะครับแบรนด์นี้น่าจะเคยเห็นผ่านๆตากันมาบ้างแล้วครับกับแผ่นรอง Glow Shadow เนาะ ไหนๆก็สั่งมาจากจีนแล้วเอาให้คุ้มค่าส่งผมเห็นว่ามีอีกเจ้าหนึ่งชื่อว่า Charco DIY เห็นยอดขายมันเยอะดีก็เลยกดมาอีกตัวนะครับก็เลยกลายเป็นทั้ง3ตัวนี้ทุกรุ่นเนี่ยโฆษณาไว้หมดเลยนะครับว่าหนาแค่ 0.18 มิลลิเมตรที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือแกะพัสดุมาแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะครับโกรจะไม่ใส่ซองอะไรมาให้เลยนะครับแต่เราไม่ต้องซีเรียสหรอกทุกคนเราเน้นใช้งานมาแกะแต่ละตัวกันเลยดีกว่าผมเอาเมาส์มา3ตัวจะได้ไม่ต้องแกะเข้าแกะออกนะครับ บนสภาม PM1 คือผมแค่อยากได้กิบบางๆมาใช้แทนของเดิมที่เสื่อมเฉยๆผมจะติดอัลตร้ากายให้ตัวนี้นะครับตัวต่อมาจะเป็น Waxy Outset AX ตัวเนี้ยตรงคลิกยังเป็นผิวแบบกอสซี่อยู่เลยตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่บวกกับด้านข้างมันเงาแล้วนะครับและทิ้งรอยนิ้วมือไว้ด้วยตรงจุดเนี้ยมันจะลื่นมากๆเลยผมจะติดเป็นกิบของโกนะครับเมาส์ตัวนี้สุดท้าย Logitech G403 ตัวเนี้ยอย่างด้านข้างเสื่อมแบบหมดอายุเลยนะครับผมเลยลอกทิ้งที่เห็นจะเป็นเนื้อพลาสติกตรงๆเลยส่วนจุดคลิกมันชายแล้ว ตัวนี้ผมจะติดกิบเป็นของชักโครแทนนะครับก่อนอื่นเรามาวัดความหนากันก่อนดีกว่าครับกิบโรงงานของสภามวัดออกมาจะอยู่ที่ราวๆ 0.6 มิลลิเมตรนะครับผมวัดให้ดู2รอบเลยเพื่อเช็คชัวร์อัลตร้ากายที่อยู่บน PM1 จะวัดได้ประมาณ 0.23 มิลไม่เหมือนกับที่ในสเปคกับรีวิวคนจีนบอกไว้นะครับว่า 0.19 มิลหรืออาจจะเพราะผมสั่งสีขาวมาก็ไม่รู้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันปกติเห็นแต่คนรีวิวสีดำครับ ต่อมาเป็นโกบน Outset AX ตัวนี้จะวัดออกมาได้ 0.26 มิลเลยนะครับ ถือว่าห่างจากที่แบรนด์เคลมไว้พอสมควร สุดท้ายเป็นชักโครบน G403 ตัวเนี้ยวัดออกมาได้ 0.19 มิลก็บวกลบ 0.01 จาก 0.18 มาพอดีเลยนะครับ คลิปนี้จะพูดยากหน่อยนะครับ เพราะผมรีวิวกิบเป็นครั้งแรก ผมใช้เวลาจับพวกเนี้ยประมาณ3วัน ในห้องทั้งแบบเปิดแอร์และไม่เปิดแอร์นะครับ ส่วนมือผมจะมีเหงื่อออกนิดหน่อย โอเคเรามาเริ่มกันที่อัลตร้ากายก่อนเลย ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยจากในทั้ง3ตัวมันจะให้ความรู้สึกที่นุ่มกว่าตัวอื่นนะครับคือมันจะไม่ได้เหนียวหนึบอะไรแต่มันก็ไม่ลื่นด้วยจับแล้วอยู่มือพอสมควรส่วนตัวผมเป็นคนที่เหงื่อออกน้อยตอนเล่นมันจะลื่นไม่มากนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เหงื่อออกเยอะเนี่ยผมว่าผ่านตัวนี้ไปได้เลยครับไม่น่ารอดต่อมาจะเป็นโกครับตัวเนี้ยให้ความรู้สึกแบบว่าผิวด้านมากๆมันจะไม่เหนียวขนาดนั้นนะครับแต่ให้สัมผัสผิวที่ฝืดเวลาเราพยายามจะขยับนิ้วครับ เหมือนโดนกรีบบังคับให้นิ้วเราอยู่ในจุดที่เราติดไว้ตลอด ตอนเหงื่อออกก็คือไม่ลื่นเลยนะครับ สุดท้ายก็คือชักโครกผิวจะรู้สึกเนียนกว่าตัวอื่นเหนียวนิดนึงนะครับ แต่สามารถขยับนิ้วได้โดยไม่ลื่นอะไร สามารถทำไมโคร adjustment ได้ดีมากเลยนะครับ ถึงเหงื่อออกแล้วก็ยังใช้งานได้ดี ไม่ได้ลื่นขนาดนั้น จากที่เห็นในคลิปก่อนหน้า คือผมจะลอกออกแล้วก็ติดใหม่บ่อยมากๆเลยนะครับ จะเห็นว่าทั้ง3ตัวสามารถลอกติดใหม่ได้เรื่อยๆไม่ต่ำกว่า5ครั้ง โดยที่กาวไม่เสื่อมเลย แต่อัลตร้ากายจะไม่รู้สึกหนึบเท่าตอนแรกเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปยืดมันด้วย ตัวซีโร่วันของโกนะครับจะมีความรู้สึกด้านและแข็งตลอดเวลา คิดว่าเป็นเพราะว่ามันหนาที่สุดด้วย ส่วนชักโครกถ้าเราแกะออกไปเรื่อยๆจะมีสภาพตามที่เห็นนะครับ คือมันจะมีรอยย่นเกิดขึ้น ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกเท่าไหร่นะครับสำหรับกิฟที่หนาไม่ถึง 0.2 มิลถ้าให้สรุปผมทำตารางมาได้ประมาณนี้นะครับ แต่ละตัวจะหนาเท่าที่เห็นเลย ผิวโกลจะด้าน เวลาที่เราใช้มือเหมือนจะโดนล็อกไปตามกิบที่เราติดนะครับอัลตร้ากายจะนุ่มและลื่นนิดนึงถ้าเหงื่อออกนิดหน่อยชักโครกจะเนียนมือมากๆง่ายต่อการปรับตำแหน่งนิ้วนะครับ
โดยรวมแล้วถ้าใครเป็นคนที่เหงื่อออกมากๆผมแนะนำว่าให้หากิบที่มันหนากว่า 0.3 มิลนะครับเพราะถ้ามันบางกว่านั้นอย่างที่เห็นคือมันจะไม่สามารถซับเหงื่อได้รวมถึงลาวันด้าซูเปอร์ทินด้วยครับก็ถือว่าเป็นไปตามกฎฟิสิกส์เนาะส่วนเรื่องของความทนทานหนาสุดก็ทนสุดอยู่แล้วตามปกติยิ่งบางยิ่งเสื่อมเร็วใครที่อยากจะติดกิบบางๆเนี่ยแนะนำว่าให้ติดทีเดียวแม่นๆไปเลยนะครับอย่าติดพลาดและลอกออกเพราะว่ากิบมันจะพังง่ายเสียง่ายถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนสุดผมเลือกชักโคร DIY ครับเพราะว่ามันบางมากๆและยังมีราคาที่คุ้มค่าด้วยและยังสามารถบังคับไมโครจัดเมนที่นิ้วได้ง่ายมากอีกนะครับไม่เหนียวเกินเหมือนมีแรงต้านแต่ข้อเสียคือถ้าติดแล้วเราแกะเนี่ยก็จะเป็นรอยย่นตามที่เห็นนะครับ คลิปเนี้ยจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับคลิปดีนะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยมาจอย Discord ของช่องกันเยอะๆนะครับกดติดตามกันเยอะๆด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย